เราจะมาเรียนรู้การเขียนวัตถุประสงค์การวิจัยซึ่งวัตถุประสงค์การวิจัยสามารถเขียนได้หลายรูปแบบดังนี้ค่ะการเขียนเป็นหัวข้อใหญ่ๆเช่นงานวิจัยเรื่องการศึกษาสภาพปัญหาของการนำหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานฉบับใหม่มาใช้เขียนวัตถุประสงค์การวิจัยได้เป็น2หัวข้อใหญ่คือข้อ1เพื่อศึกษาสภาพปัญหาของการนำหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานฉบับใหม่มาใช้ข้อ2เพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างของระดับความรุนแรงของปัญหาตามวุฒิการศึกษาและประสบการณ์การสอนของครูอีกแบบหนึ่งเป็นการเขียนวัตถุประสงค์การวิจัยที่มีวัตถุประสงค์การวิจัยหลักหรือหัวข้อใหญ่แล้วระบุรายละเอียดในหัวข้อย่อยเช่นงานวิจัยเรื่องระบบการพัฒนาครูตามแนวคิดการประเมินแบบร่วมมือรวมพลังวัตถุประสงค์การวิจัยหลักมี2ข้อและภายใต้วัตถุประสงค์วิจัยหลักก็จะมีวัตถุประสงค์การวิจัยย่อยเขียนได้ดังนี้ค่ะข้อ1เพื่อกำหนดองค์ประกอบของระบบการพัฒนาครูตามแนวคิดการประเมินแบบร่วมมือรวมพลังสามารถเขียนเป็นวัตถุประสงค์ย่อยได้ดังนี้ค่ะ 1.1 เพื่อศึกษาองค์ประกอบของการพัฒนาครูตามแนวคิดการประเมินแบบร่วมมือรวมพลัง 1.2 เพื่อศึกษาแนวทางการประเมินการเรียนรู้ของครูตามแนวคิดการประเมินแบบร่วมมือรวมพลังวัตถุประสงค์หลักข้อ2เพื่อทดลองใช้ระบบการพัฒนาครูตามแนวคิดการประเมินแบบร่วมมือรวมพลังเขียนเป็นวัตถุประสงค์ย่อยได้ดังนี้ค่ะ 2.1 เพื่อนำระบบการพัฒนาครูตามแนวคิดการประเมินแบบร่วมมือรวมพลังไปใช้ใน8กลุ่มสาระการเรียนรู้ 2.2 เพื่อศึกษาผลที่เกิดขึ้นจากการนำระบบไปใช้ได้แก่ผลที่เกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกันผลที่เกิดจากครูผู้สอนและผลที่เกิดจากผู้เรียนเป็นต้นค่ะอีกรูปแบบหนึ่งคือเขียนเป็นวัตถุประสงค์ทั่วไปกับวัตถุประสงค์เฉพาะเช่นวัตถุประสงค์ทั่วไปของการวิจัยคือเพื่อศึกษาคุณภาพของแบบสอบที่ใช้ในการคัดเลือกและความเหมาะสมของรูปแบบในการสอบคัดเลือกโดยมีวัตถุประสงค์เฉพาะของการวิจัย2ข้อคือ 1. ศึกษาคุณภาพของแบบสอบที่ใช้ในการสอบคัดเลือกโดยพิจารณาความเที่ยงความตรงความยากง่ายค่าอำนาจจำแนกของแบบสอบข้อ2ความเหมาะสมของรูปแบบในการสอบคัดเลือกโดยพิจารณาจากความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของการสอบคัดเลือกข้อผิดพลาดที่พบบ่อยในการเขียนวัตถุประสงค์การวิจัยที่พบบ่อยๆมีดังนี้ค่ะผู้เขียนมักจะเขียนสิ่งที่เป็นเป้าหมายในการค้นหาคำตอบหรือผลของการศึกษาไม่ใช่เขียนสิ่งที่ผู้วิจัยจะดำเนินการเพื่อค้นหาคำตอบหรือเขียนสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับเช่นเพื่อให้นักเรียนมีทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทยดีขึ้นการเขียนลักษณะนี้เป็นการเขียนถึงสิ่งที่ต้องการให้มีหรือวัตถุประสงค์ของการแก้ปัญหาไม่ใช่วัตถุประสงค์การวิจัยอีกตัวอย่างเช่นเพื่อให้ได้แนวทางในการปรับปรุงการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์การเขียนลักษณะนี้เป็นการเขียนประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากงานวิจัยจึงไม่ใช่วัตถุประสงค์การวิจัยหรืออีกตัวอย่างที่ผิดพลาดและพบได้บ่อยๆในการเขียนคือมีคำว่าเพื่อทราบเช่นเพื่อทราบสภาพปัญหาการเรียนการสอนตามหลักสูตรใหม่เป็นการเขียนถึงสิ่งที่เป็นเป้าหมายในการค้นหาคำตอบหรือผลการศึกษาจึงไม่ใช่วัตถุประสงค์การวิจัยค่ะ